ไอทีประจำบ้านสวัสดีครับคลิปนี้พามาชมแบตเตอรี่เพิ่มแบตเตอรี่ของ Power MR นะครับตัวนี้เป็น100 แอมป์ hour 25.6 โวลต์ก็คือแบตเตอรี่ LFP ขนาด8ก้อนนั่นเองเขาประกอบมาให้แล้วนะครับก็สเปคตามนี้ตัวนี้เป็น 3.2 คูณ 8นะครับก็ได้ 25.6 โวลต์ตัวนี้เป็นรุ่นประกอบสำเร็จนะครับสังเกตดูเขาจะใส่กล่องมาให้แล้วก็จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งที่รู้สึกว่าชอบคือเรายกง่ายครับเขาใส่แบบนี้มาให้ตัวนี้คือสายหิ้วนะครับมี2ด้านนะมาแบบนี้เลยนะครับแล้วก็เวลาที่เราใช้งานแล้วก็หิ้วโดยแบบนี้เลยสามารถยกไปไหนมาไหนได้ออกแคมปิ้งได้แล้วก็โยกย้ายได้ง่ายตัวนี้เป็นน็อตนะครับน็อตตัวนี้จะเป็นน็อตเบอร์13แปลกๆหน่อย14ก็ไม่ใช่12ก็ไม่ใช่นะครับแต่ว่าเวลาใช้งานจริงๆเราใช้ไขควงแฉกก็ได้นะครับผมก็พอตอนจะใช้งานลองทดสอบดูแล้วระหว่างประแจกับไขควงแฉกก็เอาอยู่แน่นดีนะครับเราใช้แบบนี้ซึ่งเป็นตัวหางปลาขนาด8มิลก็ได้6มิลก็ได้นะครับน็อตตัวนี้ก็สามารถที่จะขันได้ผมสั่งซื้อขนาดสายแบตเตอรี่16 มิลลิเมตรมาใช้ก็ได้นะครับตัวนี้ก็ถือว่าใช้งานดี100 แอมป์ชาร์จเร็ว20 แอมป์นะครับตามสเปคเขาเขียนว่าสามารถชาร์จได้เร็ว20 แอมป์เท่านั้นแล้วผมทดสอบดูแล้วก็สามารถที่จะรับไฟเข้าได้แค่20 แอมป์นะครับผมใช้ Unity ตัวแคมมิเตอร์นะครับในการทดสอบเดี๋ยวผมจะลองทดสอบโดยตัวนี้ที่เป็นแคมมิเตอร์ตัวนี้นะครับค่อนข้างได้มาตรฐานจะต้องเป็นรุ่น UT 204 plus นะครับถึงจะสามารถวัดกระแสไฟ DC ได้นะครับตอนนี้ข้างนอกไม่มีแดดเดี๋ยวรอแดดสักครู่ผมพามาดูตัวลักษณะรูปร่างของ Power MR แบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟต100 แอมป์ตัวนี้ก่อนนะครับเขาเขียนว่าห้ามช็อตเซอร์กิตห้ามเปิดกล่องแล้วก็ห้ามโยนใส่ไฟห้ามเอาอะไรที่มาปิดเขาจะไม่สามารถระบายความร้อนได้นั่นเองนะครับไม่มีสเปคไม่มีวอลกนะครับตัวนี้ผมก็ลองสั่งมาดูจากจีนเขาใช้เวลาประกอบ20 วันนะครับแล้วก็ส่งมาให้ผมอีกทีหนึ่งตัวนี้เป็นคล้ายๆกับ DIY ครับเขาประกอบเสร็จนะครับก็คล้ายๆ by order นะมีออเดอร์ถึงเริ่มประกอบนะครับโดยรวมใช้งานได้ดีผมเอามาใช้กับแบตที่ผมประกอบเองตัวนี้จะเป็นลิเธียมฟอสเฟตสเปคเดียวกันครับตัวโวลต์เท่ากัน24 โวลต์นะครับแต่ว่าตัวความจุตัวนี้จะอยู่ที่120 แอมป์นะครับตัวนี้จะอยู่ที่100 แอมป์รวมกันก็220 แอมป์โดยประมาณขนานกันนะครับเวลาชาร์จสมมุติว่าตัวนี้เข้า22 แอมป์ตัวนี้จะเข้าประมาณ18 แอมป์มันก็จะมีเหลื่อมกันนิดหน่อยไม่เป็นไรใช้ด้วยกันได้ครับมันเหมือนถังน้ำเวลาเขาล้นไปล้นมาเขาก็จะแบ่งกันเองนะครับไม่ต้องไปซีเรียสขนาดนั้นหรือถ้าจะเป๊ะจริงๆก็ควรจะใช้ประจุเท่ากันจะดีกว่าแต่ผมเนี่ยไม่เท่ากันนะครับก็ไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นในการต่อใช้งานผมก็ต่อรวมกันแบบนี้เลยครับขนานนะผมเอาตัวนี้มาขนานกันตัวนี้ก็เป็นการจัมป์โดยการขันน็อตนะครับตัวนี้ของผมเนี่ยเป็นน็อตที่เป็นหางปลาแบบน็อตตัวนี้ก็ขันน็อตเข้ากันอย่างแน่นนะครับตัวนี้ใช้น็อตขันหางปลารวมกันทั้งหมดรวมถึงไปสวิตชิ่งด้วยด้านล่างนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นแบตเตอรี่มารวมกันแล้วก็ตัวนี้ไปสวิตชิ่งนะครับด้านล่างนะลงไปด้านล่างนะครับแล้วก็อีกขาหนึ่งขึ้นมาก็ขึ้นมาข้างบนตัวนี้เป็นแบบ DIY บ้านๆเพื่อที่จะทำระบบให้ทดสอบได้เข้าใจง่ายขึ้นมาหาแบตเตอรี่ของตัวโซล่าชาร์จเจอร์ตัวนี้เป็นอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับโอเคตอนนี้แดดมาแล้วข้างนอกแดดแรงมากนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะชาร์จได้เท่าไหร่ตอนนี้โซล่าชาร์จเจอร์ได้พลังงานจากตัว PV ก็คือแผงโซล่า 1.66 กิโลวัตต์นะครับตามนี้นะค่อนข้างถือว่าแรงเลย3แผงนะครับของ Solar PPM นะครับก็โอเคมากๆตอนนี้มาดูกันว่าเขาจะสามารถชาร์จด้วยความเร็วกระแสเท่าไหร่นะครับตัวนี้ผมปรับมาที่60 แอมป์เขาสามารถวัดได้ทั้งกระแสตรงกระแสสลับนะครับสังเกตดูที่ผมเลือกอยู่นะเราก็คล่อมเลยครับคล่อมแบบนี้นะครับสิ่งที่เขาวัดได้ก็คือ43 แอมป์เข้ามานะครับไปยังแบตเตอรี่นะตัวนี้43 แอมป์โดยประมาณผมปัดไปนะครับ
มาดูกันว่าตัวนี้เขาจะสามารถที่จะวัดได้เท่าไหร่ครับเข้าแบตเตอรี่ Power MR นะครับประมาณ20แอมป์เต็มเป๊ะเท่าที่เขารับได้เข้าใจว่า BMS ขวางเอาไว้อยู่นะครับกรองเอาไว้รับได้แค่นี้20แอมป์นะครับมาดูตัวนี้ซึ่งเป็นแบตเตอรี่ที่ผมประกอบเองนะครับ22ประมาณ23แอมป์จริงๆแล้วเขาสามารถรับได้ถึง40แอมป์นะครับตัวนี้จริงๆ100แอมป์ครับไฟขาเข้ารับได้100แอมป์นะครับแต่พอชาร์จจริงๆก็พอเฉลี่ยกันมาก็ได้เท่านี้ครับเขาสามารถรับได้อีกไม่ได้เต็มสเปคนะครับผมตั้งที่ BMS ว่าให้รับกระแสชาร์จได้ไม่เกิน40แอมป์สำหรับแบตเตอรี่ประกอบรุ่นนี้นะครับเพื่อความปลอดภัยไม่ให้แบตบวมตอนนี้เท่าที่วัดดูก็อยู่ที่ประมาณ23แอมป์ถือว่าโอเคครับกับแบตเตอรี่ประกอบก้อนนี้นะครับก็20รวมกับ23ก็ประมาณ43แอมป์โดยประมาณนะครับ43แอมป์ก็มาวัดดูที่ตรงนี้42 43แถวๆนี้แหละครับก็โอเคนะถือว่าโดยรวมใช้ได้ครับมาดูที่ตัวนี้เขาโชว์เท่าไหร่นะครับผมจะปัดไปเรื่อยๆดูว่ากระแสเข้าแบตเท่าไหร่กระแสเข้าแบต58แอมป์จริงๆแล้วเขาเข้าประมาณ43นะแต่ส่วนที่เหลือเนี่ยน่าจะเข้าบ้านนะครับตัวที่เขาโชว์58แอมป์รู้สึกว่ามันจะเป็นการเอาเข้าบ้านด้วยเป็นกระแสไฟเข้าบ้านรวมกับกระแสเข้าแบตนะครับก็ประมาณนี้นะก็โอเคมากๆสำหรับแบตเตอรี่รุ่นนี้เอามาต่อขนาดได้เลยนะครับถ้าเกิดท่านใดสนใจแบตเตอรี่รุ่นนี้ผมใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับสามารถกดเข้าไปดูคอมเมนต์ไปดูได้เลยว่าสเปคเขาเป็นยังไงแล้วก็ลองแชทถามทางร้านค้าด้วยนะเป็นร้านค้าจากจีนนะครับเป็นยี่ห้อเดียวกับโซลาร์ชาร์เจอร์สำหรับคลิปนี้ก็ท่านใดมีคำถามคอมเมนต์ไว้ได้เลยเดี๋ยวจะทดสอบมาตอบให้ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ